11강 เรา 나가겠습니다. จะไปอีกบทที่11นะครับ 이제 너무 이제 앞에 늘 여유 있게 했더니 이제 뒤는 아주 막 달리기를 못해 날아가네 날아가. 자, 11강 เราจะดูบทที่11นะครับ 영적인 사람의 표. 주실 때 그 기쁨이 우리 영혼에 해가 되지 않을 정도가 된 후에야 풍성한 기쁨을 주신다는 사실을 알고 있기에 즉시 그것을 요구하지 않습니다. 존 웨슬레는 초기 감리교 집단 중 한 집단 회원들에 대해 그들이 거룩해지는 법을 배우려는 대신에 종교를 즐기려고 교회에 왔기 때문에 그들이 과연 사랑 안에서 완전해졌는지 의심스러웠다고 말했습니다. 예. 1 โครินธ์บทที่2ข้อที่14แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่และเขาไม่สามารถเข้าใจเพราะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ1คนที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณมีหลักฐานอะไรบ้างผู้เชื่อบางคนได้บอกว่าตนเองได้บังเกิดใหม่แล้วโดยการแสวงหาความสุขให้แก่ตัวเองเท่านั้นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้บังเกิดใหม่จริงๆเพราะว่าการบังเกิดใหม่นั้นจะไม่สนใจถึงความสุขของตนเองแต่คนที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริงจะไม่เรียกร้องให้ตนเองมีความสุขมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าประทานเท่านั้นที่ประทานความสุขที่ยิ่งใหญ่และเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเขาจอห์นเวลลี่กล่าวเกี่ยวกับสมาชิกกลุ่มแรกๆของกลุ่มเมโธดิสต์ว่าเขาสามารถกล่าวเขาสงสัยว่าพวกเขาจะสมบูรณ์ในความรักหรือไม่เพราะเขามาโบสถ์เพื่อเพลิดเพลินกับศาสนาแทนที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นคนบริสุทธิ์ 그러니까 내가 지금 영적으로 성숙해져가고 있는가가 알고자 한다면요. ถ้าเราทั้งหลายต้องรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญเติบโตสำหรับไฟจิตวิญญาณของเรา 그 첫 번째 표는 มีลักษณะที่แรกคือ 행복해지기보다는 거룩해지려고 한다면 여러분은 성숙해 가고 있는 겁니다. ในจิตใจของเราทั้งหลายมีความปรารถนาไม่ใช่เพื่อมีความสุขแต่ความปรารถนาของเราเพื่อบริสุทธิ์ด้วยนะครับ 이 말은 바꿔서 말하면 어떤 말이냐면 มีความหมายว่าอะไรนะครับ 행복을 포기하라는 거예요. ยกเลิกความสุขนะครับ 그러면 행복해진다는 거예요. ถ้าเรายกเลิกความสุขก็เรามีความสุขด้วยนะครับ 행복해지려고 하지 말고 거룩해지려고 해보라는 พี่ 거예요. น้องทั้งหลายนะครับอย่าเป็นเพื่อมีความสุขแต่พี่น้องทั้งหลายพยายามชีวิตของพี่น้องทั้งหลายต้องบริสุทธิ์ด้วยนะครับ 그러면 그 사람은 영성이 회복된다는 거예요. ถ้าเราทั้งหลายพยายามดำเนินชีวิตเพื่อยังบริสุทธิ์ต่อพระพักของพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายจะประสบกับการฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของพี่น้องทั้งหลายอย่างแน่นอนนะครับ 자, 두 번째. ที่สองนะครับ 진정으로 영적인 사람은 일시적으로 수치를 당하거나 해를 입더라도 자신의 삶을 통해 하나님의 영예가 더욱 드러나는 것을 보기 원하는 사람이라고 할 수 있다. 그러한 사람은 아버지의 이름이 거룩히 여김을 받으시옵소서라고 기도하면서 조용히 주님 이를 위해 어떠한 대가라도 치르겠나이다 라고 덧붙입니다. 그는 일종의 영적인 행동 양식으로 하나님의 영예를 위해서 삽니다. 그의 선택은 오직 하나님의 영광을 위한 것입니다. 그는 혼자 심사숙고할 필요가 없습니다. 심사숙고할 일이 전혀 없습니다. 그는 오직 하나님의 영광이 필요할 뿐입니다. 그는 마치 숨이 막힌 사람이 헐떡이며 공기를 마시려고 하듯이 하나님의 영광을 갈구합니다. 예. 2. คนฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงนั้นจะสามารถกล่าวได้ว่าเป็นคนที่ปรารถนาถวายพระสิริแด่พระเจ้าผ่านทางชีวิตของตนแม้ว่าจะได้รับความอับอายหรือการถูกข่มเหงคนหนึ่งได้อธิษฐานว่าขอให้พระนามของพระบิดาเป็นที่นับถืออันบริสุทธิ์และเสริมอย่างเงียบๆว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะตอบแทนสำหรับทุกสิ่งนี้ก็เพื่อที่จะใช้ชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการดำเนินชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณการตัดสินใจของเขาก็เพื่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาไม่จำเป็นต้องทบทวนหรือพิจารณาเพราะความปรารถนาของเขาก็เพื่อเห็นแก่พระสิริของพระเจ้าเท่านั้นเช่นเดียวกับคนที่กำลังหายใจ 그러니까 두 번째는 우리가 영적인 성장을 하기 위해서는 ที่สองพวกเราทั้งหลายเจริญเติบโตในสำหรับไฟจิตวิญญาณของเราเพื่อ 내가 수치를 당하더라도 แม้ว่าเราทั้งหลายรู้สึกอับอาย 하나님의 영광을 위해서 가려면 영적인 회복이 일어납니다.
ถ้าเราทั้งหลายดำเนินชีวิตเพื่อพระสิริของพระเจ้าเราจะประสบกับการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราทั้งหลายด้วยครับ 그러니까 제가 좀 어려움을 겪어도 แม้ว่าเราทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบาก 주님의 영광이 드러나기를 원하는 삶을 살면 ถ้าเราทั้งหลายมีความปรารถนาปรากฏพระสิริของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเรา 그 사람은 영적인 성장이 일어난다는 ค 거예요. นนั้นประสบกับการเจริญเติบโตขึ้นในสำนักไฟจิตวิญญาณของเขาทั้งหลายเองนะครับ 우리 그렇게 삽시다. เราดำเนินชีวิตอย่างนี้นะครับ 아멘. อาเมน 세 번째, ที่สามครับ 영적인 사람은 자기 십자가를 지기 원합니다. 많은 기독교인들은 탄식하며 역경이나 환란을 받아들이며 그것을 자기 십자가라고 부르면서 그런 환란과 역경이 성도와 죄인에게 동일하게 임한다는 사실을 잊습니다. 십자가는 우리가 그리스도께 순종한 결과로 우리에게 임하는 역경입니다. 이 십자가는 억지로 지는 것이 아니라 십자가를 진 결과를 익히 알면서 자원하여 지는 것입니다. 우리는 그리스도께 순종하기로 결정하며 그렇게 함으로 십자가를 지기로 결정하는 것입니다. 십자가를 진다는 것은 그리스도의 인격을 사랑하며 그리스도의 주님 되심에 자신을 맡기며 그리스도의 명령에 순종하는 것을 뜻합니다. 그와 같이 사랑하며 그와 같이 맡기며 그와 같이 순종하는 사람이 영적인 사람입니다. 3. ผู้ที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณที่ต้องการจะแบกกางเขนของตนคริสเตียนหลายคนรู้สึกถอนหายใจเมื่อเห็นถึงความทุกข์ยากที่เรียกมันว่าไม้กางเขนของตนเอง ความจริงที่ว่าความทุกข์ยากเช่นนี้จะเกิดขึ้นทั้งผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อกางเขนเป็นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นผลมาจากการยอมเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะเรียนรู้ถึงความรักของพระเยซูคริสต์เมื่อเราพร้อมที่จะตัดสินใจเชื่อฟังพระองค์ การแบกกางเขนหมายถึงการปฏิเสธตนเอง และเรียนแบบอย่างพระเยซูคริสต์โดยการมอบชีวิตของตนเองให้เป็นของพระองค์ และพร้อมที่จะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังต่อคำสั่งสอนของพระองค์ 제가 지난번에 그 집회로 왔는데 이 말씀을 전하다 이 강대상에서 떨어졌습니다. ก็เมื่อก่อนผมตอนที่ผมนำสมณะผมลง 여기 ตรง 아직도 ลงที่นี่นะครับ 흉터가 남았어요. นี่คือหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ 아유 굉장히 힘들었습니다. ตอนนั้นผมรู้สึกว่า 다리를 헛디뎌져서 공중에서 붕 떴습니다. 여기. ก็ต้องลงแล้ว 해석이 참 어렵구나. 예. 그런데 이게 잘 낫질 않더라고요. แต่นี่ก็ยังไม่หายนะครับ 그래도 참 기뻤습니다. แม้ว่าผมประสบกับแบบนี้แต่จิตใจของผมมีความชื่นชมยินดีด้วยครับ 십자가가 뭐냐면 กางเขนนั้นคืออะไร 하나님의 일을 하는데 오는 어려움입니다. กางเขนนั้นคือหมายความว่าตอนที่เราทำพันธกิจของพระเจ้าเราประสบกับความทุกข์อย่างลำบากความทุกข์อย่างลำบากนั้นคือกางเขนนะครับ 그런데 그 하나님의 일을 하다 오는 그 어려움이 십자가인데 ผมอธิบายแล้วใช่ไหมครับกางเขนนั้นคือความยากลำบากในการทำพันธกิจของพระเจ้า 그럴지라도 그 십자가를 지면 영성이 회복된다. แม้ว่าอย่างนั้นแม้ว่าเราประสบกับความยากลำบากในการทำพันธกิจของพระเจ้าแต่เราตัดสินใจการเบ็กกางเขนของ 우리 어떤 일이 있어도 십자가 집시다. เราตั้งใจเบ็กกางเขนด้วยอาเมนไหมครับ 아멘. 자, 그다음 네 번째. เราไปที่สี่ครับ 모든 일을 하나님의 관점에서 보는 그리스도인이 영적인 사람입니다. 모든 일을 하나님의 자로 재며 모든 일을 하나님께서 평가하시는 것과 동일하게 평가하는 능력은 성령으로 충만한 삶의 표입니다. 하나님께서는 사물을 바라보심과 동시에 꿰뚫어 보십니다. 하나님의 시선은 사물의 표면에 머물지 않고 사물의 참된 의미를 꿰뚫어 보십니다. 세속적인 기독교인은 대상이나 상황을 바라볼 뿐 꿰뚫어 보지 못하기 때문에 자신이 보는 걸로 우쭐대거나 낙심합니다. 그러나 영적인 사람은 모든 사물을 하나님께서 보시듯이 꿰뚫어 볼 수 있으며 하나님께서 생각하시듯이 생각할 수 있습니다. 비록 모든 사물을 하나님께서 보시듯 보는 것이 그를 고통이라고 말해도 좋을 정도로 비천하게 만들며 그의 무지를 드러낼지라도 그는 그같이 보기를 주장합니다.
4. คริสเตียนที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณ มาตรฐานของพระเจ้าสำหรับทุกๆสิ่งนั้น จะต้องมีหลักฐานของชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และในขณะเดียวกัน พระเจ้าก็ทรงมองอย่างทะลุปุโปร่งด้วยสายตาของพระเจ้า และไม่ยึดติดกับพื้นผิวของสิ่งต่างๆ แต่มองทะลุถึงความหมายที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆ คริสเตียนทางโลกมักจะมองแต่เป้าหมายหรือสถานการณ์ในชีวิต เป็นการมองถึงความท้อถอยในสิ่งที่ตนเห็นเท่านั้น แต่คริสเตียนฝ่ายจิตวิญญาณสามารถมองทะลุไปถึงทุกสิ่งได้เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงมอง และสามารถคิดเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงคิด ถึงแม้ว่าการเห็นถึงทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงเห็นนั้น จะทำให้ตนเองรู้สึกต่ำต้อย และมีความเจ็บปวด ถึงการเปิดเผยความของพระเจ้า แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างจากสายตาของพระเจ้า 그러니까 하나님이 보는 관점, 하나님께서 보시는 관점. สิ่งที่สำคัญคือตามพระเนตรของพระเจ้านะครับ 내가 보는 게 아니라 ไม่ใช่ใส่แต่ของตัวเองนะครับ 하나님이 보시는 관점. ต้องดูดีๆสิ่งตามพระเนตรของพระเจ้าครับ 그렇게 자꾸 나에게 다가오는 모든 일들을 그렇게 그 관점으로 바꿔야 됩니다. เราต้องเปลี่ยนวิธีที่มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามพระเนตรของพระเจ้าครับ 그러면 성장이 됩니다. ถ้าเราทำอย่างนั้นเราประสบการณ์เจริญเติบโตขึ้นไฟจิตวิญญาณของเรา 예, ครับ 다섯 번째. เราไปที่5นะครับ 영적인 사람은 부당하게 살기보단 차라리 의롭게 죽고자 하는 것입니다. 장성한 하나님의 사람임을 보여주는 확실한 표는 삶에 대한 의연함입니다. 세속적인 삶을 사는 육감적인 그리스도인은 마음 가운데 두려움이 마비된 채 죽음을 바라봅니다. 그러나 성령님 안에서 살기 시작함에 따라 그는 점점 이 세상의 연수에는 무관심하게 되며 동시에 점점 이 세상에서의 자신의 삶의 본질을 더 주의하게 됩니다. 그는 타협하거나 실패하면서 몇 날을 더 살기 원하지 않습니다. 그는 의로운 자가 되기 원하며 자신의 남은 날들을 기꺼이 하나님께 맡깁니다. 그는 자신이 그리스도 안에 있기 때문에 지금이라도 죽을 수 있지만 부당한 일을 행해서는 안 된다는 것을 압니다. 5. คนที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณอย่าดำเนินชีวิตด้วยความยุติธรรม คนของพระเจ้าแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ คือการดำเนินชีวิตที่มีความมั่นคง คริสเตียนทางโลกมักมองความตายด้วยความกลัวที่อยู่ในใจ แต่เมื่อเขาตัดสินใจดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ เขาจึงไม่สนใจชีวิตในฝ่ายโลก แต่เป็นการระมัดระวังในการดำเนินชีวิตต่อพระเจ้ามากขึ้น 그러니까 이 얘기는 쉽게 말해서 어떤 상황에서도 의롭게 산다라는 말씀은 ต้อยคำนี้คือหมายความว่า다시 한번 주세요. 어떤 상황에서도 의롭게 산다라는 의미는 ไม่ว่าเราประสบกับอะไรแต่เราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมมีความหมายอย่างนี้ 하나님 말씀 갖고 살려고 하는 것을 หมาย 바랍니다. ความว่าดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ 그 10계명에 보면요. ในพระบัญญัติ10ประการนะครับ 거짓 증언은 거짓말 하지 말라는 거예요. บอกว่าอย่าพูดโกหกนะครับ 근데 거짓말을 하지 말라는 그 부분을 원어로 풀어 보니까 การที่อย่าพูดโกหกตีความตามภาษาฮีบรูว่า 그 의미가 무엇이냐면요. ความหมายนั้นคือ 하나님 말씀 갖고 가지 않는 게 다 거짓말이라는 뜻을 갖고 ถ้าเรา 있어요. ทั้งหลายไม่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดคือการโกหกนะครับ 그러니까 우리가 어떤 일이 있어도 의롭게 산다는 것은 ไม่ว่าเราประสบกับอะไรแต่เราตั้งใจดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมมีความหมาย 하나님 말씀대로 살려고 하는 หมาย 거예요. ความว่าดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าตลอดเวลานะครับ 그런데 하나님 말씀대로 어떻게든 살려고 할 때 우리가 영적으로 회복이 일어납니다. ถ้าเราทั้งหลายตั้งใจดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าตอนนั้นเราประสบกับการฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณของเราอย่างแน่นอนนะครับอาเมน 아멘. 우리 여섯 번째. ไปที่หก 자신을 희생하더라도 다른 사람들이 자기보다 앞서는 것을 보기 원합니다. 그는 다른 그리스도인들이 자기보다 뛰어난 것을 보기 원해 그들이 승진하여 자신을 내려다 볼 때에도 즐거워합니다. 그의 마음엔 질투심이 없습니다. 그는 형제들이 영예를 얻을 때 기뻐합니다. 왜냐하면 그것이 하나님의 뜻이며 이 땅에서의 하늘의 뜻이기 때문입니다. 그는 하나님이 기뻐하시면 그로 인해 기뻐합니다. 다른 사람을 자기보다 높이는 일을 하나님이 기뻐하시면 기꺼이 그렇게 합니다. 예. 6.
คุณต้องการเห็นคนอื่นนำหน้าคุณ แม้ว่าคุณจะเสียสละตัวเองก็ตาม การเห็นคริสเตียนคนอื่นโดดเด่นกว่าคุณ คุณต้องแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ ในขณะที่พวกเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ไม่แสดงความอิจฉา แต่ให้แสดงถึงความยินดีร่วมกับพี่น้องที่ได้รับความชื่นชม เพราะนั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้า และพระประสงค์จากสวรรค์ในโลกนี้ ถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยเราก็ควรมีความชื่นชมยินดี ถ้าพระเจ้าพอพระทัยที่จะยกคนอื่นให้สูงกว่าเรา เราก็ต้องยอมรับด้วยความเต็มใจ 그러니까 이 얘기는 무슨 말이냐면 다른 사람을 잘 되게 하라는 거예요. นี่มีความหมายว่าเรามีความปรารถนาคนหนึ่งก็ให้เจริญขึ้นกว่าตัวเองครับ 그러면 우리가 영성이 회복됩니다. ถ้าอย่างนั้นเราประสบกับการฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเราครับ 그러니까 이 다른 사람을 어떻게든 나보다 잘 되게 하라는 거예요. เราพยายามให้คนอื่นเจริญเจริญโตขึ้นกว่าชีวิตของตัวเองนะครับ 아 저도 10,000원만 있으면요 맛있는 거 얼마든지 사 먹습니다. จริงๆแล้วถ้าผมมีเงิน10,000 วอนผมสามารถซื้ออาหารอร่อยได้นะครับ 근데 여러분들 예? 이 밥도 사드리지 잠도 자게 하시지 또 이렇게 말씀도 알려드리지 예. แต่จริงๆแล้วผมเลี้ยงผู้รับใช้ทุกคนแล้วก็ให้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าด้วย 이거 쉽지 않은 일입니다. จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายนักนะครับ 근데 그게 우리가 잘 되는 일이라는 거예요. แต่ถ้าข้าพเจ้าทำอย่างนี้ก็อันนี้คือเป็นวิธีที่ชีวิตของดิฉันจะรุ่งขึ้นนะครับ 우리는 서로 잘 되는 일에 우리가 충성합시다. เราขอจงรักภักดีในการชีวิตของพี่น้องคนหนึ่งก็จะรุ่งขึ้นครับ 아멘. อาเมน 예. 7번째. 영적인 사람은 항상 일시적인 판단을 하지 않고 영원한 분별을 합니다. 그는 믿음으로 세상의 유혹과 시간의 흐름을 벗어나서 이미 세상을 떠나 무수한 천사들의 무리와 총회, 곧 하늘에 기록된 처음 난 자들의 교회에 참여한 사람처럼 생각하고 느끼는 법을 배웁니다. 그러한 사람은 유명해지기보단 유용한 사람이 되고자 하며 섬김을 받기보다는 섬기려 합니다. 이 모든 일은 반드시 그 안에 계신 성령님의 역사에 의한 것이어야 합니다. 사람은 결코 스스로 영적인 사람이 될 수 없습니다. 오직 성령님만이 영적인 사람이 되게 하실 수 있습니다. 예. 7. คนที่มีความสามารถฝ่ายจิตวิญญาณจะสามารถแยกแยะและไม่ตัดสินในสิ่งที่ชั่วคราว โดยความเชื่อเราได้หลุดพ้นจากการล่อลวงของโลกนี้ แต่เราต้องจดจ่องานของแผ่นดินของพระเจ้า เหมือนอย่างทูตสวรรค์และคนที่ถูกชุบให้มีชีวิตจากความตาย เพราะคนเหล่านั้นมีความปรารถนาที่จะเป็นคนที่มีประโยชน์มากกว่า เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยากปฏิบัติมากกว่าการได้รับการปฏิบัติ ทั้งหมดนี้เกิดจากการกระทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคนคนนั้น แต่เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างนี้ได้ มีเพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทรงทำงานผ่านทางชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา แต่วิญญาณที่ชั่วร้ายก็จะไม่หายไปไหน แต่พวกมันจะถูกไล่ออกไปแค่ชั่วคราว แต่ไม่นานพวกมันจะกลับมา 그러니까 이 마지막 그 원리는 뭐냐면은 หลักฐานสุดท้ายคืออะไรครับ 일시적인 판단이 아니라 영원한 분별을 한다는 거예요. คนที่มีความสามารถไฟจิตวิญญาณจะสามารถแยกแยะจะไม่ตัดสินในสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ 자, 그 의미 중에 한 가지는 มีความหมายอย่างหนึ่งคือ 유명해지려는 게 아니라 ไม่ใช่เพื่อมีชื่อเสียงนะครับ 섬기려고 하는 사람이 되라는 거예요. มีความปรารถนาที่ปฏิบัติคนอื่นนะครับ 유명해지려고 하면 성장이 안 돼요. ถ้าเราทั้งหลายอยากมีชื่อเสียงก็เราไม่ประสบกับการเจริญเติบโตขึ้นนะ 우리는 유명해지려는 걸 포기해야 돼요. เราต้องยกเลิกเราจะมีชื่อเสียงนะครับ 그냥 섬기면 됩니다. ปฏิบัติเท่านั้นนะครับ 우리 그냥 섬깁시다. เพราะเราทั้งหลายทุกคนปฏิบัติตลอดนะครับ 그러면요 성장이 일어나요. ถ้าเราทำอย่างนั้นเราประสบกับชีวิตของเราทั้งหลายเจริญเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ 자, 우리 손 한번 들으시고 จะยกมือแบบนี้นะครับ 유명해지려고 하지 말고 อย่าเป็นอันนี้อย่าอย่ามีชื่อเสียงใช่ไหมครับอย่ามีชื่อเสียงเตาอย่าให้เรามีชื่อเสียง 예. 섬기는 사람이 되자.
ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติ 예, 그래요. 거아파이나 넘어갑시다. 자, 우리 끝까지 읽으세요. 이번에는. 예. 악한 영들은 사납고 거칠고 전투적인 분위기에선 잘 소멸되지 않습니다. 그들은 일시적으로 쫓겨나지만 곧 다시 돌아옵니다. 그러나 사랑스러움, 부드러움, 따뜻함, 상대에 대한 세심한 배려가 있을 때 마귀는 견디지 못하고 달아나는 것입니다. 왜냐하면 그들은 그러한 분위기에 몹시 고통을 느끼기 때문입니다. 그러므로 어떤 사람이 이를 갈면서 우리를 해하려고 달려와도 조용한 시선으로 부드럽게 응시해주면 그들 속에 악의 기운이 순식간에 꺾여버리는 것입니다. 따뜻함, 사랑스러움, 그것은 영적인 전쟁에서의 놀라운 힘입니다. 무기입니다. 그러므로 나쁜 것이 보여도 그것을 무시하십시오. 그리고 주님의 말씀, 영원한 사랑을 신뢰하십시오. 우리는 신실하지 않아도 주님은 언제나 신실하시니 항상 우리를 떠나지 않고 우리를 버리지 않으실 것입니다. 이렇게 그분에 대한 조용한 감사와 신뢰가 삶을 누리게 하며 신앙생활을 부드럽고 행복하게 할 수 있는 원동력이 되는 것입니다. 예. แต่วิญญาณที่ชั่วร้ายก็จะไม่หายไปไหน แต่พวกมันจะถูกไล่ออกไปแค่ชั่วคราว แต่ไม่นานพวกมันจะกลับมา แต่ถ้าเราแสดงความรัก ความนุ่มนวลอบอุ่น และเอาใจใส่มารซาตานจะทนไม่ได้ และจะทำให้พวกมันหนีไป เพราะพวกมันไม่ชอบความรู้สึกและบรรยากาศแบบอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อใครบางคนกำลังที่จะทำร้ายเรา แต่ให้เราจ้องมองด้วยความนุ่มนวลด้วยสายตาที่เงียบสงบ และพลังแห่งความชั่วร้ายในตัวของเขา ก็จะสลายไปอย่างเร็วพลัน เพราะความอบอุ่นและความรักนี้จะเป็นเหมือนอาวุธในสงครามฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นถ้าเราเห็นสิ่งที่ไม่ดี ก็อย่าไปสนใจมัน แต่ให้เชื่อมั่นในพระวจนะของพระเจ้า ด้วยความรักนิรันดร์แม้ว่าพวกเขาจะไม่สัตย์ซื่อ แต่พระเจ้าก็ยังคงสัตย์ซื่อเสมอ เพราะพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา ดังนั้นความรู้สึกที่แสดงถึงการขอบพระคุณ และความไว้วางใจจากพระเจ้านั้น จึงเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตทางศาสนาของเรานุ่มนวลและมีความสุข 그러니까 우리가 이게 영성이 회복돼야 되는 이유가 있습니다. มีเหตุผลที่เราต้องฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเรานะครับ 영성이 회복되면요 사람이 따뜻해져요. ถ้าเราฟื้นฟูจิตวิญญาณถ้าเราฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเราเท่านั้นเราเป็นคนที่อบอุ่นนะครับอบอุ่น 이 마귀는요 따뜻한 사람한테 아주 맥을 못 쳐. มารซาตานไม่ชอบเป็นคนอบอุ่นนะครับ 그래서 우리가 영성이 이 회복이 되면요 마귀들과 전쟁에서 이길 수 있어요. ถ้าเราทั้งหลายฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเราเราสามารถต่อสู้มารซาตานได้และชัยชนะอย่างแน่นอนนะครับ 우리 따뜻한 사람 됩시다. เราทุกคนต้องเป็นคนอบอุ่นนะครับ 자 우리 한번 손 한번 드시고 จะยกมือ แบบนี้ครับ 따뜻한 사람이 되자. จงเป็นคนอบอุ่นนะรอบใหม่สองสามจงเป็นคนอบอุ่นจงเป็นคนอบอุ่น 자 하나님께 영광의 박수. สรรเสริญถวายพระเกียรติ